ปฏิกูลมนสิการบัพพะภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้แลเบื้องบนแต่เท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆมีอยู่ในกายนี้คือผมทั้งหลายคือขนทั้งหลายคือเล็บทั้งหลายคือฟันทั้งหลายหนังเนื้อเอ็นทั้งหลายกระดูกทั้งหลายเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเหลืองน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำตาน้ำมันเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไขข้อน้ำมูดดังนี้ภิกษุทั้งหลายเปรียบเสมือนไถ่มีปากสองข้างเต็มด้วยธัญชาติต่างชนิดคือข้าวสาลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองงาข้าวสารบุรุษผู้มีตาดีแก้ไถ่นั้นแล้วพึงเห็นได้ว่านี้ข้าวสาลีนี้ข้าวเปลือกนี้ถั่วเขียวนี้ถั่วเหลืองนี้งานี้ข้าวสารภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้แลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆมีอยู่ในกายนี้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตามันเหลวน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดดังนี้ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้างพิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้างพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในและภายนอกบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในกายบ้างพิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในกายบ้างพิจารณาเห็นธรรมทั้งความเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายบ้างอีกอย่างหนึ่งสติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่เพียงสักว่ารู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้นเธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ไม่ถือมั่นอะไรในโลกภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่